ช่วงแรกที่การเก็บเกี่ยวเลยนะคะก็ขายไม่ได้บริษัทที่มาส่งเสริมให้เราปลูกต้นพันธุ์เนี่ยค่ะพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเขาไม่มารับซื้อกลับซื้อแต่ไม่ได้จ่ายตังค์แต่ไม่ใช่แค่เราทุกคนโดนเหมือนกันหมดบางสวนตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันคือพืชความหวังอะแบรนด์ชาชูชูนี้นะคะเกิดจากความตั้งใจของทุกภาคส่วนทุกกระบวนการผ่านการตั้งใจคัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ถึงมือทุกคนค่ะหลายคนคงเคยดื่มเครื่องดื่มโกโก้แบบต่างๆใช่ไหมครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองเครื่องดื่มอีกชนิดที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพและที่สำคัญอร่อยมากๆด้วยครับจากผลโกโก้ครับชาโกโก้แบรนด์ชูชูค่ะสวัสดีครับพี่อ้น สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่โกโก้ที่ไหนครับพี่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะผมเห็นแบบพื้นที่ใหญ่มากทั้งหมดกี่ไร่ครับรวมก็250ไร่ค่ะงั้นแสดงว่าที่นี่ไม่ได้ทำแค่เราที่เดียวใช่ค่ะเกษตรกรที่อยู่ในที่ส่งกับเราทั้งหมดก็ประมาณ1,000 กว่าไร่ค่ะเยอะมากๆเยอะมากค่ะแต่ผมเห็นแบบต้นโกโก้ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ปลูกเป็นร่องน้ำแบบนี้ใช่ค่ะส่วนของเราเดิมค่ะร่องน้ำเป็นปลูกส้มมาก่อนค่ะก่อนหน้าโกโก้ใช่ค่ะแล้วก็เราดูมาว่าเป็นพืชร้อนชื้นเราก็มองว่าโอเคถ้าร้อนชื้นเราชื้นได้แน่เราปลูกในร่องน้ำใช่ค่ะก็เลยทดลองปลูกในร่องซึ่งได้ผลผลิตดีค่ะโอ้โหแล้วอย่างนี้พี่เก็บผลผลิตไปแล้วส่งขายยังไงบ้างครับเดิมค่ะช่วงแรกที่การเก็บเกี่ยวเลยนะคะก็ขายไม่ได้แล้วทำยังไงครับพี่ต้องพูดก่อนว่าบริษัทที่มาส่งเสริมให้เราปลูกต้นพันธุ์นะคะพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเขาไม่มารับซื้อไม่มารับซื้อไม่มาเลยค่ะคือมี2อย่างคือไม่มารับซื้อกับซื้อแต่ไม่ได้จ่ายตังค์แต่ไม่ใช่แค่เราทุกคนโดนเหมือนกันหมดแล้วทำยังไงต่อครับพอเขาไม่รับซื้อแล้วเนี่ยคือผมเชื่อว่าผลผลิตที่เราเก็บเกี่ยวมาแล้วคือกองอยู่ที่นี่หมดเลยก็ไม่ใช่แค่เราเนาะที่โดนก็บางสวนตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันคือพืชความหวังอะมันคือพืชความหวังใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เขามาส่งเสริมให้ปลูกเขาก็บอกว่าดูแลง่ายซื้อทุกผลเก็บเกี่ยวปุ๊บมาซื้อถึงสวนแต่พอความจริงมันไม่ใช่ก็ต้องคุยกันหาวิธีถ้าเราไปต่อเราต้องทำยังไงก็พอเราโอเคเราไปต่อทำไงเก็บเกี่ยวยังไงก็เก็บเกี่ยวช่วงผลสดนะคะมันมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยว1 เดือนจากสุก80ไปถึงสุก100 กว่านะคะ1 เดือนซึ่งเราหาคนมาซื้อไม่ทันนะคะเราก็เลยโอเคงั้นเราต้องไปดูแล้วว่าส่วนอื่นในจังหวัดอื่นๆที่เขาปลูกก่อนหน้าเราเนี่ยเขาทำยังไงเขามีวิธีการเก็บเป็นเมล็ดแห้งใช่ค่ะซึ่งเมล็ดแห้งเนี่ยมันอยู่ได้ถึง 2-5 ปีอยู่ที่วิธีการเก็บรักษาเป็นทางออกของเราแล้วมันยืดระยะเวลาให้เราหาคนมาซื้อเราได้ค่ะช่วงนั้นก็โอเคเปาะแรกเรามีระยะเวลาในการหาคนมาซื้อได้เจอปัญหาที่2ก็คือราคาเจอปัญหาอีกใช่ค่ะเพราะว่าตามสัญญาที่เขาบอกกับเราไว้ว่าลูกสด10 บาทเม็ดแห้ง200ตอนนั้นก็เป็นสัญญาหน้าหนังสือสัญญาเลยที่จะทำการซื้อขายแต่ถึงเวลาจริงปุ๊บเราเก็บเม็ดแห้งได้แล้วนะคะทำเม็ดแห้งได้สำเร็จได้มาตรฐานการรับซื้ออยู่ที่กิโลละ70 บาททางพี่อ้นเองทำยังไงต่อครับพี่บางส่วนต้องตัดใจขายมันต้องเอาทุนมาทำต่อถ้าเราไม่ขายเรากองไม่ใช่แค่เรารวมกันทั้งหมดเป็น100 ตันอย่างเงี้ยค่ะไม่ขายแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปทำสวนต่อเอาเงินที่ไหนจ้างคนพาหมักตากดูแลสวนมันต้องไปต่อไม่ใช่แค่เราใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่เรามันหลายสวนเราก็โอเคงั้นเรารู้แล้วว่าถ้าเราขายแต่เม็ดแห้งเนี่ยราคาเราตั้งไม่ได้ขึ้นลงตามเขาซื้อเราเลยต้องแปรรูปเป็นส่วนอื่นๆนอกจากเก็บเป็นเม็ดแห้งแล้วแปรรูปเป็นนิปเป็นบัตเตอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่เราแบบภูมิใจมากก็คือผลิตภัณฑ์เป็นแปรรูปเป็นชาโกโก้นี่แหละใช่ค่ะนี่แหละคือ
ทางรอดสำคัญของเรา ครับ ณวันนั้นก็คือเรามองแล้วว่าถ้าเราขายแต่เมล็ด เราอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่ราคาเรากำหนดไม่ได้ วันนี้จริงๆราคาการรับซื้ออยู่ที่200 บาทแล้ว ครับ อยู่ที่200 บาทโกโก้ก็คือไปได้ ครับ ในราคา200แต่ตัวแบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะแบรนด์นี้ยังไปต่อได้ไม่ว่าราคาจะขึ้น200 300 400แต่แบรนด์นี้สร้างมาจากผลิตภัณฑ์หนึ่งในโปรเซสการแปรรูป ครับ ซึ่งเราตั้งใจแล้วก็สร้างความแตกต่างให้แบรนด์นี้ขึ้นมา ก็คือชาโกโก้แบรนด์ชูชูค่ะ มาแล้วผลโกโก้เก็บมาเรียบร้อยจริง ๆ แล้วมันมีรอบการเก็บไหมพี่ รอบการเก็บส่วนเราจะเก็บทุก15 วันค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าโกโก้เนี่ยตั้งแต่ติดดอกจนเก็บเกี่ยวได้ใช้ระยะเวลาประมาณ6 เดือนค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ 6 เดือน ใช่ค่ะ คือจริง ๆ มันเก็บได้ทั้งปีเลยใช่ไหม โกโก้มีรอบฤดูการเก็บค่ะ อ่า ตอนนี้เป็นฤดูนอกฤดูเนาะ ครับ นอกฤดูเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่สุก 70% ครับ ค่ะก็จะมีพื้นที่สีเขียวอยู่ในลูกอย่างนี้ อ่า แต่ว่าถ้าในฤดูเนี่ยค่ะเราจะเก็บที่ ครับ 90-100%ก็คือทั้งลูกเนี่ยเหลืองเสมอกันทั้งลูก แล้วทำไม ใช่ค่ะ มันต้องเก็บต่างกันนะครับพี่ เพราะว่าอย่างนอกฤดูนะคะ เราเจอปัญหาเมล็ดงอกเยอะ ครับ เราจึงต้องเก็บเกี่ยวก่อนสุกเต็ม เพราะถ้าสุกเต็มนะคะเมล็ดมันจะงอก อ่า ใช่ค่ะแต่ถ้าสุก 70% อย่างเงี้ยคือแก่แล้วแต่เมล็ดยังไม่งอกก็เลยต้องเก็บที่ 70%ใช่ งอกนี่ก็คือหมายความว่าใช้งานไม่ได้ ใช้งานไม่ได้ในการแปรรูปใช่ค่ะ ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเลยราคาตกใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้1ต้นเนี่ยมันก็มีหลายขนาดถูกต้องไหมครั ใช่ค่ะ1ต้นมีหลายขนาดไซส์จะมีทั้งเล็กใหญ่ปนกันค่ะ อืม ยิ่งในส่วนหนึ่งก็จะหลากหลายไซส์เลยค่ะ ครับ ใช่ แล้วไซส์ไหนที่เราสามารถนำมาแปรรูปได้ จริงๆต้องบอกว่าแปรรูปได้ทุกไซส์นะคะ แต่ว่าราคาการรับซื้อต่างกัน อ๋อ ใช่ค่ะปกติไซส์ใหญ่ก็จะ ครับ ราคาสูงเมล็ดใหญ่ อืม ไซส์เล็กก็จะราคาถูกกว่า ครับ เพราะว่าเมล็ดเล็ก แต่ว่าของเราเนี่ยค่ะเราให้ราคาไม่ว่าจะเป็นผลใหญ่หรือว่า ครับ ผลเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาเดียวกัน ครับ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด แสดงว่าเราให้ราคาดี ก็ดีเลยแล้วก็ตัดเสร็จช่างกิโลจ่ายเงินเลย ถ้าผมเป็นเจ้าของสวนไร่โกโก้ เอามาขายที่พี่แล้ว ขายได้เลยเดี๋ยวเราไปรับซื้อถึงสวนเลยค่ะ ครับ ใช่ค่ะ พี่อ้นครับ แล้วอย่างนี้จากผลโกโก้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้กลายมาเป็นชาโกโก้ได้ไงครับ ค่ะหลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิต ครับ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดภายนอกผลค่ะแล้วก็พอล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็จะผ่านำแต่เมล็ดที่สมบูรณ์ค่ะ ออกมาจากผลค่ะ หลังจากนั้นเราก็หมักโดยถังหมักโดยประมาณ 7 วันค่ะ ทำไมต้องหมักถึง 7 วันครับ การหมัก 7 วันนะคะเป็นการหมักเพื่อให้เรียกกลิ่นของโกโก้ออกมา ใช่ค่ะ ที่เราได้กลิ่นแบบ ใช่ ห ค่ะ อมๆเป็นกลิ่นเฉพาะของโกโก้ ใช่ค่ะ อันนั้นก็มาจากกระบวนการหมัก แต่ละสูตรก็จะอาจจะแตกต่างกันบ้าง ครับ แล้วแต่ออเดอร์นะคะ หลังจากกระบวนการหมักแล้วก็จะมาตากอีก 7 วันค่ะ ตากถึง 7 วัน 7 วันค่ะ มันต้องแห้งสนิทขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ตากภายนอกค่ะกลางแจ้งอย่างเงี้ยประมาณ 3 แล้วก็เข้ามาตากภายในอีกประมาณ 4 แล้วกระบวนการสุดท้ายเราต้องวัดความชื้น โอ้โห ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีผลต่อการเก็บรักษา ครับ ใช่ค่ะ หลังจากเราโอเคความชื้นได้เม็ดแห้งสมบูรณ์แล้ว ครับ เราก็จะเข้าขั้นตอนการคัดเมล็ด เราจะคัดไซส์ด้วยเครื่อง ครับ และหลังจากคัดไซส์ด้วยเครื่องก็จะเป็นคัดอีกรอบด้วยมือ ใช่ค่ะ ก็จะใช้แรงงานในการคัดเมล็ด เพื่อให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ในแต่ละโปรเซส ขนาดนี้ไม่เกี่ยวหรือว่าเกี่ยว ขนาดเกี่ยวค่ะ เพราะว่าเมล็ดโกโก้ที่ได้ค่ะห ครั ลัก บ ๆจะมี 4 ไซส์ ครับ แล้วก็มีการแปรรูปที่แตกต่างกัน อ๋อ ใช่ค่ะ และหนึ่งในโปรเซสนี้สิ่งที่ได้มาก็เป็นวัตถุดิบหลักในการทำชาของเรา ครับ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับพี่ หลังจากนั้นจะเข้าในขั้นตอนการโรงงานแล้วค่ะ เป็นโรงชา ก็คือเริ่มจากตรวจรับเมล็ดคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นเราก็ผ่านกระบวนการล้างเมล็ดทำความสะอาดอีก1 ครั้งสะบัดน้ำ1 รอบแล้วก็อบก่อน1 รอบ อืม หลังจากนั้นก็นำมาคั่วจนได้กลิ่นด้วยอุณหภูมิ ครับ การคุมไฟ ครับ สีและกลิ่นที่มีความเฉพาะตัวสำหรับ อ่า การทำชา
การคั่วนี่สำคัญมากเพราะว่าเราจะเรียกกลิ่นของโกโก้กลิ่นที่ออกมาเด่นชัดอีกครั้งหนึ่งคือการคั่วความเฉพาะตัวเกิดขึ้นตรงนั้นค่ะนี่แหละอยู่ตรงจุดนี้เลยใช่ค่ะหลังจากเราคั่วเสร็จนะคะเราก็นำมาสับละเอียดแล้วก็นำไปอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ไล่ความชื้นอีกรอบหนึ่งก่อนจะแพ็คเก็บก็คือเก็บไว้รอการผสมแพ็คเก็บของเราก็จะเป็นเก็บสูญญากาศเลยใช่ค่ะแล้วเมื่อเราผสมเราก็จะนำวัตถุดิบส่วนนี้มาเข้าเครื่องผสมหลังจากผสมเสร็จก็จะมาเข้าเครื่องบรรจุซึ่งเครื่องบรรจุค่ะเราจะบรรจุแบบปิดผนึกสนิทเลยก็คือเป็นบรรจุลักษณะทีแบ็กซองชาพร้อมชงแล้วก็ซีนมาในซองฟอยล์อีกรอบหนึ่งซึ่งจะเก็บกลิ่นและสีได้ดีมากทุกอย่างกระบวนการดูแลอย่างดีเลยดูแลอย่างดีค่ะก่อนจะถึงมือผู้บริโภคแล้วก็ก่อนจะไปแพคเกจจิ้งเราก็จะมีการตรวจ QC อย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการในเรื่องของชาทั้งหมดใช่ค่ะตัวชาของเราเนี่ยค่ะโรงงานของเรานะคะก็ได้รับมาตรฐานของไทยเองก็จะมีมาตรฐานอย.แล้วก็เรายังมีมาตรฐานสากลคือมาตรฐาน GSPS นะคะแล้วก็ HACCP ตัวนี้แล้วเราก็ลงเป็นสินค้าพร้อมส่งออกเรียบร้อยแล้วค่ะสุดยอดมากๆใช่ค่ะใช่แบบนี้ทางพี่อ้นมีตัวช่วยหรือมีที่ปรึกษาไหมครับตั้งแต่ในขั้นตอนการเริ่มต้นของการคิดค้นและพัฒนาสูตรชานี้นะคะก็มีวงส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยเหลือเราทั้งในเรื่องของการตรวจค่าโภชนาการคิดค้นสูตรออกแบบแพคเกจจิ้งนอกเหนือจากนั้นก็มาช่วยในเรื่องของทำมาตรฐานต่างๆพอผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นชิ้นงานแล้วก็ยังหาตลาดหรือการทำประชาสัมพันธ์การพาเราไปออกสื่อต่างๆใช่ค่ะและนี่คือชาโกโก้แบรนด์ชูชูใช่ค่ะน่ารักมากพี่ขอบคุณผมขออนุญาตดมก่อนนะว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้างค่ะอยากให้ฉีกซองและดมเลยค่ะครับช็อกโกแลตใช่ค่ะใช่ช็อกโกแลตนำเลยใช่ค่ะใช่แล้วก็มีแบบแอบมีกลิ่นวานิลลาแบบนิดๆเบาๆถูกต้องเลยค่ะกลิ่นที่เราตั้งใจให้ออกมาเป็นแบบนั้นเลยอ๋อหอมมากค่ะขอดมชาก่อนว่ามันจะแบบกลิ่นเหมือนเดิมไหมได้ค่ะครับโอ้โหรสชาติดีมากครับพี่อ้นทานง่ายมากหอมอร่อยจริงๆอะค่ะก็พอหลังจากผสมน้ำร้อนแล้วตัวกลิ่นที่พุ่งออกมาครั้งแรกค่ะก็จะได้รับสัมผัสที่กลิ่นคล้ายกับช็อกโกแลตเลยที่เราคุ้นเคยกันแต่เมื่อเราผสมน้ำร้อนแล้วก็จะกลิ่นที่ได้รับออกคล้ายๆโกโก้นี่คือความตั้งใจของพี่ตั้งใจให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วอย่างนี้พี่วางเป้าหมายในอนาคตของชาโกโก้แบรนด์ชูชูไว้ว่ายังไงบ้างครับเราก็คาดหวังว่าให้ชาตัวเนี้ยไปไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งในไทยและทั่วโลกเลยค่ะมันไม่ใช่แค่ตัวแบรนด์ชูชูเราจะนำพาไปทั้งหมดทั้งเกษตรกรแรงงานหลายร้อยชีวิตทั้งหมดก็จะไปด้วยกันมาถึงคำถามสำคัญบ้างดีกว่านะครับอะไรคือหมัดเด็ดของชาโกโก้แบรนด์ชูชูครับค่ะสิ่งที่สำคัญของผลิตภัณฑ์เราเลยนะคะแบรนด์เราแตกต่างจากชาอื่นๆโดยทั่วไปคือแบรนด์เรามีค่าพลังงานของไขมันดีใน1ซองนี่มี 0.5 กรัมซึ่งจะหาไม่ได้จากชาทั่วๆไปโดยปกติและนอกเหนือจากนั้นนะคะสิ่งที่ทุกคนช่วยสนับสนุนก็คือเกษตรกรแรงงานในชุมชนเราตั้งใจทำผลิตภัณฑ์นี้มากเราตั้งใจปลูกดูแลแปรรูปทุกกระบวนการผ่านการตั้งใจคัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ถึงมือทุกคนค่ะและนี่แหละครับการพลิกวิกฤตสู่โอกาสในการทำธุรกิจเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่รอให้คุณได้มาลองดื่มความสดชื่นและผ่อนคลายไปกับชาโกโก้แบรนด์ชูชู